สวัสดีค่ะทุกคนฟังเสียงฝนนะคะเมื่อนี้ฝนตกนะคะตกกับพ่อแห้งดอกแต่ว่ากับพ่อแต่เย็นๆนะคะก็ยังดีที่ตกนะคะนี่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ไซลุงอยู่ข้างบนเนาะหลังบ้านก็จะมีเรือนชานเป็นใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นเรือนเก่าเนาะแต่ว่ามีคนอยู่นะคะแต่ว่ามือนี้เดี๋ยวให้เบิ่งฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำกันนะคะชุ่มชื้นเลยต้นไม้ต้นยังกระเขียวนะคะถึงฝนแน่น้อยหนึ่งกระซื่นขึ้นอันนี้ก็บางหน้านะคะสายฝนโปรยปลายลงนะคะเย็นนะคะ เย็นมากๆเลยถ้าล่มอีกเนี่ยจักน้อยนี่คือสีดีนะคะตกลิ่นเนี่ยจักน้อยนะคะตอนนี้นี่นะคะพอฝนตกแล้วกะเป็นแบบนี้นะคะบรรยากาศสดใสนะคะท้องฟ้านะคะตอนนี้ยังตกลิ่นอยู่นะคะนี่เนาะบรรยากาศนะคะตอนแรกนะคะตอนนี้ตอนแรกได้ยินเสียงฟ้าของบ่แห้งนะคะสายลุงกาถ่ายวิดีโอเนาะกสิประมาณนี้นะคะเป็นแบบชุ่มฉ่ำนะคะแบบบานเฮาเนาะนี่นะคะดีใจแห้งที่ฝนตกนะคะจากที่เฮาห่อนมาหลายมือแห้งนะคะห่อนแห้งห่อนเอาแห้งมือนี่ก็ตกมาถึงสิตกข้าวเดียวก็ดีใจแล้วนะคะเพราะว่าก็รอฝนกันเนาะกรมอุตุเพิ่นว่าวันที่3ถึงวันที่6ฝนจะตกซึ่งมีจังหวัดอุบลราชธานีนำนะคะในตัวจังหวัดอาจจะตกแห้งแต่ว่าตัวนี้อยู่อำเภอเขมราชนะคะก็จะตกประมาณนี้ตอนนี้ก็ตกลิ่นนิดๆนะคะอาจจะแนมมาเห็นสายฝนเนาะมันต้องไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่สายลุงทายไปนี่ท่านี่ก็ยังได้ยินเสียงฝนอยู่นะคะเพราะว่าจะได้ยินเพราะว่าตรงนี้นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นสันไทยนะคะจะได้ยินเสียงฝนชัดเจนแต่ว่าตรงที่สายลุงไปทายบางหันน่ะเป็นกระเบื้องนะคะจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะนี่แหละค่ะฝนก็จะประมาณนี้นะคะฟังเสียงฝนนะคะคลิปนี้ฟังเสียงฝนเนาะนี่นะคะชุ่มฉ่ำไปเลยเดี๋ยวจังไหนกับพ่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ่ายให้เบิ่งมามือนี้ฝนบานลุงสายลุงตกแล้วนะคะชุ่มฉ่ำกันเลยเดี๋ยวจังไหนกับพ่อกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายลุงน้ำนะคะ